บทที่ 1 ของขวัญจากผู้ที่ถูกลืมเปลวแดดเดือนมิถุนายนแผดเผาผืนดินที่แตกระแหงของแหล่งขุดค้นที่ไร้ชื่อแต่อากาศที่ร้อนระอุนั้นเทียบไม่ได้เลยกับความร้อนรุ่มในใจของดร.อาคินเขายืนอยู่ปากหลุมที่เพิ่งถูกเปิดออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายพันปีกลิ่นอับของการเวลาที่ถูกกักขังไว้ลอยขึ้นมาปะทะไปหน้าแต่นั่นคือกลิ่นที่หอมหวานที่สุดสำหรับชายผู้ยอมแลกชีวิตในเมืองศิวิไลกับการไล่ตามเสียงกระซิบของประวัติศาสตร์เราเจอแล้วครับด็อกเตอร์ห้องปิดตายเมื่อแสงไฟส่องสว่างเข้าไปภาพภายในห้องก็ปรากฏมันว่างเปล่ามีเพียงแท่นหินทัดทรายที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางห้องและบนนั้นมีวัตถุชิ้นหนึ่งวางอยู่มันส่งประกายสีทองออกมาอย่างนุ่มนวลวัตถุนั้นไม่ได้สะท้อนแสงแต่ดูเหมือนจะดื่มกินมันเข้าไปแล้วปลดปล่อยออกมาเป็นลำแสงสีทองอร่ามในตัวเองดร.อาคินค่อยๆก้าวเข้าไปในห้องเพียงลำพังยิ่งเข้าใกล้เขายิ่งเห็นความสมบูรณ์แบบอันน่าพิศวงของมันก้อนหินรูปทรงสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ทุกองศาคมกริบราวกับไม่ใช่ฝีมือของคนยุคโบราณมายาทองคำเขาพึมพำกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวหลักการของนักโบราณคดีครีดร้องอยู่ในหัวแต่ความปรารถนาในฐานะผู้ค้นพบนั้นดังกว่าเขาเอื้อมมือที่สั่นทั่วทางเล็กน้อยออกไปความเย็นเยือกที่ผิดปกติวิ่งพล่านจากปลายนิ้วมือขึ้นมาถึงต้นแขนเขาสะดุ้งแล้วชักมือกลับทันทีเย็นวันนั้นอาคินนำมายาทองคำกลับมายังเต็นท์ทำงานส่วนตัวเขาวางมันลงบนโต๊ะไม้แสงสีทองอ่อนๆของมันทำให้เต็นท์ที่เคยอับทึบสว่างไสวขึ้นอย่างน่าประหลาดเขานั่งลงเตรียมจะหยดดินสอลงในสมุดบันทึกขณะที่กำลังจะเริ่มเขียนเขาก็เหลือบมองก้อนหินนั่นอีกครั้งเพื่อซึมซับทุกรายละเอียดและนั่นคือตอนที่เขาเห็นมันบนพื้นผิวสีทองที่เรียบสนิทปรากฏเงาสะท้อนขึ้นแต่มันไม่ใช่ใบหน้าของเขาหากแต่เป็นใบหน้าของชายชราแปลกๆชายชราผมขาวโพลนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความทุกข์ทรมานดวงตาสีขี้เถ้าของชายคนนั้นเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีดและกำลังจ้องมองทะลุพื้นผิวของหินกลับมาที่เขาผงะดินสอในมือร่วงหล่นลงพื้นเขากระพริบตาทีๆหัวใจเต้นรัวอยู่ในอกเมื่อลืมตาอีกครั้งภาพของชายชราก็หายไปเหลือเพียงเงาสะท้อนของตัวเขาเองที่หน้าซีดเพลเขาถอนหายใจยาวป้ายความผิดให้กับความเหนื่อยล้าและแสงที่ริบหรี่จากตะเกียงในคืนแรกทุกอย่างยังคงเป็นปกติหารู้ไม่ว่านั่นคือความปกติครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้ประสบในชีวิตบทที่ 2 เสียงกระซิบในความเงียบค่ำคืนที่2ผ่านไปอย่างยากลำบากสำหรับดร.อาคินแม้ร่างกายจะอ่อนล้าจากการขุดค้นตลอดวันแต่จิตใจของเขากลับตื่นตัวอย่างประหลาดแสงสีทองที่แผ่ออกมาจากมายาทองคำที่วางอยู่ข้างเตียงนั้นรบกวนการนอนของเขามันราวกับมีชีวิตราวกับกำลังจับจ้องเขาอยู่ในความมืดในความเงียบสงัดยามดึกสงัดอาคินเริ่มได้ยินเสียงแว่วๆที่เหมือนเสียงกระซิบมันเบาจนแทบจะไม่ได้ยินราวกับมีใครมายืนกระซิบข้างหูด้วยภาษาที่เขาไม่เข้าใจเขาพลิกตัวไปมาพยายามสลัดเสียงนั้นออกจากความคิดแต่ยิ่งตั้งใจเสียงกระซิบก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆราวกับมันไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายในศีรษะของเขาเองเช้าวันใหม่อาคินรู้สึกอ่อนเพลียและหงุดหงิดเขาพยายามที่จะจดจ่ออยู่กับงานวิเคราะห์วัตถุโบราณอื่นๆที่ขุดพบแต่สมาธิของเขากระจัดกระจายเสียงกระซิบยังคงตามหลอกหลอนแม้ในเวลากลางวันที่มีเสียงรบกวนจากทีมงานเสียงนั้นก็ยังแทรกซึมเข้ามาในความคิดของเขา
ราวกับแมลงวันที่บุนวนเวียนอยู่รอบศีรษะขณะที่เขากำลังร่างภาพลายเซ็นของเครื่องปั้นดินเผาจู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีภาพบางอย่างแวบเข้ามาในความคิดมันเป็นภาพของห้องนี้เต็นท์ทำงานของเขาแต่ทุกอย่างดูเก่าคร่ำครากว่าเดิมผ้าม่านขาดรุ่งริ่นโต๊ะผุพังและบนพื้นมีร่างของชายคนหนึ่งนอนคว่ำได้อยู่อาคินสะดุ้งโยนดินสอในมือทิ้งภาพนั้นหายไปรวดเร็วจนเขาไม่แน่ใจว่ามันคือเรื่องจริงหรือแค่จินตนาการด็อกเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่าครับเสียงของยายาเด็กหนุ่มชาวท้องถิ่นผู้ช่วยงานดังขึ้นด้วยความเป็นห่วงเปล่าฉันแค่พักผ่อนไม่พออาคินตอบเสียงแผ่วพยายามฝืนยิ้มตลอดทั้งวันเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกภาพอดีตที่ไม่คุ้นเคยและภาพอนาคตที่น่าหวาดหวั่นแวบเข้ามาในความคิดของเขาโดยไม่ปีมีขลุ่ยบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทางบางครั้งก็เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ทำให้ขนลุกสู้ความหวาดระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาเริ่มมองทีมงานด้วยความสงสัยใครกันที่รู้เรื่องความกลัวลึกในใจของเขาความกลัวที่จะถูกเยาะเย้ยความกลัวที่จะล้มเหลวความกลัวที่จะสูญเสียชื่อเสียงที่สร้างมาทั้งชีวิตตกเย็นอาคินตัดสินใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเขาไม่อาจทนอยู่กับอาการประหลาดเหล่านี้ได้อีกต่อไปเขาเชื่อมั่นว่ามายาทองคำคือต้นเหตุของทุกสิ่งในมือที่สั่นเทาเขายื่นมือไปหยิบก้อนหินสามเหลี่ยมสีทองนั้นขึ้นมาอีกครั้งแสงสีทองก็ยังคงเปล่งประกายอย่างเยือกเย็นราวกับเยาะเย้ยความสับสนในใจของเขาทันทีที่นิ้วสัมผัสกับหินความรู้สึกเย็นเยียบก็แล่นปราดขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าเดิมในหัวของเขาเกิดเสียงก้องกังวานเหมือนมีใครกำลังตะโกนด้วยภาษาที่เขาไม่เข้าใจและในโสตประสาทของเขาภาพหลอนก็ถาโถมเข้ามาพร้อมกันเขาเห็นตัวเองในอนาคตชายชราผมขาวโพลนใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวดวงตาเบิกกว้างจ้องมองมาที่เขาด้วยความสิ้นหวังภาพนั้นซ้อนทับกับภาพในอดีตพิธีกรรมลึกลับในห้องใต้ดินแสงเพลิงที่ลุกโชนแล้วร่างเงาของผู้คนกำลังก้มกราบวัตถุสีทองที่อยู่ในมือของนักบวชความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจของอาคินเริ่มปรากฏตัวขึ้นในรูปร่างของภาพหลอนเหล่านั้นแมงมุมยักษ์ไต่เอวเยี้ยวบนเพดานห้องทำงานใบหน้าที่บิดเกี้ยวของผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะเขาในความฝันเสียงประกาศข่าวที่ประโคมถึงความล้มเหลวในการค้นพบของเขาอาคินสุดลงกับพื้นปล่อยมายาทองคำรุดจากมือเขากุมศีรษะแน่นพยายามจะขับไล่เสียงและภาพเหล่านั้นออกไปแต่มันก็ยิ่งถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นพายุพอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เขาตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเสียงกระซิบที่ดังกระหึ่มอยู่ในหัวของเขารู้แล้วว่าเขากำลังตกอยู่ใต้คำสาปของมายาทองคำและเวลาของเขากำลังจะหมดลงบทที่ 3 เงาสะท้อนแห่งหายนะนาฬิกาทรายของการเวลาได้พลิกกลับด้านอย่างสมบูรณ์แล้วเมื่อด็อกเตอร์อาคินสุดตัวลงเสียงกระซิบในหัวของเขาแปลเปลี่ยนเป็นเสียงกึกก้องที่ราวกับพันธนาการจิตใจภาพหลอนไม่ได้เป็นเพียงแค่เงาวูบไหวอีกต่อไปแต่พวกมันปรากฏตัวขึ้นมารอบกายราวกับมีชีวิตจริงเต็นท์ทำงานที่เคยเป็นสถานที่ปลอดภัยของเขาบัดนี้กลายเป็นโรงละครแห่งความสยดสยองแมงมุมตัวมหึมานับร้อยนับพันที่เขาเคยเห็นเพียงแวบเดียวบัดนี้คลานยั่วเย้ยอยู่บนพื้นเต็นท์และแม้กระทั่งบนร่างกายของเขาขนแปรงของพวกมันเสียดสีกับผิวหนังความเย็นเยือกและขาสากๆนับไม่ถ้วนไต่ผ่านเสื้อผ้าเข้าไปในเส้นผมและใต้ร่มผ้าอาคินกรีดร้องปัดป้องอย่างบ้าคลั่งแต่พวกมันกลับทวีจำนวนขึ้นเรื่อยๆจนพื้นที่หายใจแทบไม่มีไม่เพียงเท่านั้นใบหน้าที่บิดเบี้ยวของผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะเขาในฝันร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นมาพวกมันโอบล้อมเขาไว้กระซิบถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามซ้ำไปซ้ำมา
ล้มแล้วไม่มีใครเชื่อ แกไร้ค่า เสียงหัวเราะเยาะเย้ยกังระงมราวกับคลื่นทะเลทำให้โสตประสาทของเขาแตกสลาย ภาพอดีตและอนาคตซ้อนทับกันอย่างรุนแรงจนแยกไม่ออก พิธีกรรมโบราณที่ลุกโชนด้วยแสงเพลิงฉายขึ้นกลางอากาศ ร่างเงาที่ก้มกราบวัตถุสีทองเหมือนมายาทองคำปรากฏตัวขึ้นมาข้างๆเขาราวกับจะฉุดเขาลงไปร่วมในพิธีกรรมอันมืดมิดนั้น ขนาดเดียวกันภาพของตัวเองในอนาคตที่สู้ผอมดวงตาเหม่อลอยและใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวก็ปรากฏขึ้นชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด ไม่ใช่ข้าเสียงของอาคินแห่พร่าเขาพยายามคลานหนีแต่ทุกทิศทางล้วนถูกปิดกั้นด้วยภาพหลอนที่กลายเป็นจริงร่างของตัวเองในอนาคตที่แก่ชราและเต็มไปด้วยความทรมานค่อยๆก้าวเข้ามาหาอาคินแขนที่ผายผอมแต่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อรัดรอบตัวเขาความรู้สึกเย็นเยือกกัดกินไปทั่วร่างราวกับวิญญาณกำลังถูกดูดออกไปอาคินกรีดร้องสุดเสียงเขาพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของแรงทั้งหมดถูกใช้ไปกับการต่อสู้กับตัวตนของตัวเองภาพทั้งหมดเริ่มบิดเบี้ยวร่างของอาคินในปัจจุบันเริ่มเลือนลางราวกับถูกกลืนกินเข้าไปในเงาของชายชราผู้นั้นภาพแมงมุมเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและพิธีกรรมมืดมิดทั้งหมดรวมเข้าหากันเป็นภาพเดียวที่น่าสับสนดวงตาของอาคินเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเมื่อสติสัมปชัญญะสุดท้ายของเขากำลังดับวูบลงเช้าวันรุ่งขึ้นยะหัวหน้าคนงานเดินมาที่เต็นท์ของดร.อาคินเมื่อเขาไม่ปรากฏตัวที่แหล่งขุดค้นยะเคาะประตู2-3 ครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเขาเปิดผ้าใบเต็นท์ออกช้าๆภายในเต็นท์ทุกอย่างดูปกติข้าวของวางเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ไม่มีวี่แววของดร.อาคินเขาหายตัวไปราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลยสายตาของยะเหลือไปยังวัตถุชิ้นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้เก่ามันส่องประกายสีทองอ่อนๆในความมืดมิดของเต็นท์ราวกับว่ามันกำลังจ้องมองเขาอยู่มายาทองคำยังคงสงบนิ่งและงดงามรอคอยเหยื่อรายต่อไปอย่างอดทน